ก่อนอื่นเขาบอกก่อนว่าที่แต่งหน้าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เพื่อนจะมาหานะคะปกติเวลาจริงเข้าคลาสออนไลน์จริงไม่แต่งหน้าเลยคือตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันกินขนมแล้วก็นั่งเรียนไม่มีคิวไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่วันนี้คือเดี๋ยวเพื่อนมาตอนบ่ายแล้วเราไม่อยากให้เพื่อนเสียเวลาก็เลยรีบตื่นมาแต่งหน้าก่อนนะคะง่วงมากเลยตอนเนี้ยคือหน้าจริงก็ยังบวมๆอยู่เลยจริงเรียน9 โมงถึงบ่ายโมงทุกวันคือมันเรียนอ่ะมันไม่ได้เหนื่อยนะแต่ว่าพอเราต้องทำงานไปด้วยแล้วก็ใช้ชีวิตไปด้วยคือมันเหนื่อยมากเลยอะคือการที่ต้องตื่นเช้าทั้งที่ปกติตัวเองเป็นคนนอนเช้าอะไรเงี้ยเหนื่อยมากอันนี้ก็คือเซตอัพในการเรียนจริงๆนะคะคือยังไม่มีอะไรเลยคือมีแค่หนังสือแล้วก็จริงๆอันเนี้ยคือโต๊ะกินข้าวข้างๆคือไมโครเวฟแล้วก็มีเตาติ้งที่จริงสั่งมานี่ก็คือหนังสือที่จริงเรียนนะคะ workbook มี student book ซึกิเป็น writing นะคะ grammar vocabulary แล้วก็ reference ก็ปกติจริงจะใช้ macbook ในการเรียนนะคะอันนี้มือถือไว้เผื่อเวลาเปิดดิกอะไรอย่างนี้แล้วก็ iPad วางไว้ถ้าใช้ก็ใช้ 사이트 주소 보낼게. 예. 혹시 잘해요. 아니요. 읽으면 할 수 있는데 생각할 때 아직 어려워요. 엄청 빠르고 그럼 발음도 좋아요. 아니요. 아니요. 너무 쪄요. 혹시 링씨 복습했어요? 아직요? 저를 아직은요? 아직은요. 파이팅! 감사합니다. 바이바이. 아휴, ถึงเวลาพักแล้วคือปกติเวลาที่จริงเรียนใช่ปะคลาสแรก50 นาทีแล้วก็พัก10 นาทีแล้วก็คลาสที่2 50 นาทีพัก20 นาทีแล้วก็คลาสที่3 50 นาทีพัก10 นาทีแล้วก็คลาสสุดท้ายนะคะตอนนี้คือเป็นเวลาพัก20 นาทีแล้วเราจะหาอะไรกินกันจริงมีซื้อบิสคอตตี้แล้วก็มีแบบขนมปังอะไรอย่างเงี้ยด้วยไม่แน่ใจว่าจะมีเวลากินทันไหมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำชากันนะคะเราจะมาชงชากันจริงเอา Twinings มาจากไทยนะคะนี่คือทุกคนจะบอกว่า Twinings อะถ้าเป็นชาเขียวอะที่เกาหลีไม่มีนะทุกคนคือเป็นของล้ำค่ามากเขามีแต่แบบชารสอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่า Pure Green Tea นี่ต้องมาจากเมืองไทยวัตถุดิบของเราวันนี้นะคะคือคลิปที่แล้วเนี่ยจริงมีทำ One Day Not Speaking Thai ใช่ไหมอันนั้นก็จะเป็นคลิปที่พูดภาษาอังกฤษทั้งคลิปจริงมีบอกไว้ว่าเวลาที่เราแบบ work from home หรือว่าเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยวิธีที่เราสามารถผ่อนคลายสามารถ relax ได้ดีที่สุดก็คือการมี me time นะคะก็คือเป็นเวลาที่เราอยู่กับตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเองกินนู่นกินนี่อร่อยหรือว่าแบบดื่มชาอะไรอย่างงี้คือรอบที่แล้วเนี่ยจริงทำเป็น Pure Green Tea อันนี้แล้วก็ใส่น้ำผึ้งใช่ไหมอันนั้นคืออร่อยมากทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรที่มันแบบมีความแอดวานซ์ขึ้นมานิดนึงแต่ว่าทำง่ายมากฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำให้ทุกคนดูวันนี้เราจะชงเป็นไอซ์ทีที่มันแบบว่าเยอะๆหน่อยนะคะเอาไว้แบบดื่มระหว่างเรียนให้สดชื่นเนาะจริงก็จะใช้เป็นชาเขียว2 ถุงเลยระหว่างที่ชา infuse เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเลมอนกันน้องน่ารักเนาะครึ่งลูกสำหรับรสชาติแล้วก็เราจะหั่นเป็นสไลซ์ไว้ตกแต่งด้วยอันนี้เรา infuse มา4 นาทีแล้วเดี๋ยวเราจะถุงชาออกนะคะถ้าใครชอบหวานๆก็สามารถใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งได้นะคะแต่ว่าจริงอยากดื่มแบบรสชาติที่ไม่หวานแล้วก็มีเลมอน squeezeและนี่ก็คือเมนูไอซ์กรีนทีเลมอนของจริงนะคะขออนุญาตชิมก่อนสดชื่นมากทุกคนคือถ้าสมมติว่าเราทำชาเขียวแล้วก็มีการแบบใส่เลมอนอย่างเงี้ยมันก็ได้ประโยชน์จากเลมอนด้วยฉะนั้นก็แนะนำมากๆใครแบบอยากใส่ผลไม้อื่นเพิ่มเติมเงี้ยสามารถใส่ได้นะคะมะม่วงสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยคืออยากใส่อะไรก็สามารถใส่ได้ใครอยากลองก็สามารถทำตามได้เพราะว่าอันนี้คือเรซิปีแบบง่ายมากจริงๆช่วงนี้หลายๆคนก็แบบออกไปเที่ยวแล้วแต่ว่าหลายๆคนก็ยังอยู่ในบ้านเนาะฉะนั้นก็อย่าลืมหาเวลามีไทม์ให้ตัวเองนะคะแบบชงชาทานอะไรอร่อยๆเดี๋ยวเราจะ move กลับไปที่โต๊ะแล้วนี่นะคะ snacks ระหว่างเบรกแล้วก็จะมีทั้งชาเขียวของเราแล้วก็จะมีบิสคัตตี้
ทุกคนคือจริงเรียนเสร็จแล้วคือเพื่อนเพิ่งส่งมาบอกยาวเหยียดว่าเขาติดธุระกระทันหันเรียนเลยมาไม่ได้ แต่ก็คือแต่งหน้าไปแล้ว ตอนนี้ก็คือเหม่อเลยผิดแพลน อ๋อร้อนอ๋อร้อนนี่นะคะจริงสั่งอาหารมา อันนี้คือเนยอกกี้แล้วก็มีสเต็กมีเห็ดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็เป็นซอสครีมอันนี้เขาก็มีเป็น appetizer ขนมปังให้อันนี้ไม่ใช่ว่าจริงกินอะไรแบบนี้ทุกวันนะคือก่อนหน้านี้จริงสั่งแต่แบบว่าเนื้อดิบเกาหลีสั่งแบบอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีมาแบบเพียบแล้ววันนี้เราเลยขอเปลี่ยนมูดนิดนึงอยากกินอะไรครีมถ้าใครไม่รู้จักเนยอกกี้คือเนยอกกี้มันเป็นเหมือนแบบประเภทของแป้งอะเขาจะมีแบบเส้นพาสต้าเส้นนู่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบน้องที่หน้าตากลมๆเหมือนหนอนเหมาะกับคนหิวแป้งแบบเราโอ้อร่อยอร่อยมากนี่นะคะนี่ก็คือสเต็กโอ้อร่อยมากปกติคนเขาก็แบบไปกินที่ร้านอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าวันนี้เราขอรีบกินที่ห้องแล้วรีบแต่งตัวแล้วก็รีบไปทำธุระดีกว่ากลับมาที่ห้องแล้วนะคะ คือเมื่อกี้พอซื้อเสร็จปุ๊บอะซิงเกิลสาแบบเดินไปดูตามแบบร้านหนังสืออื่นว่าแบบมีสติกเกอร์เวอร์ชันสติกเกอร์ไหม แต่ว่ามันไม่มีก็เลยเอาเท่าที่ได้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ซื้อนี้มาจะยอมโคนอีกแล้ว I'm savage Dream อัลบั้มเก่า อันนี้คือจริงยังไม่มีก็เลยซื้อมาด้วย We go up แน่นอนนะคะว่าเราจะต้องซื้อของ NCT 127เอาจริงพอซื้อทุกอันรวมมาราคาก็ไม่ได้แบบว่าเบาเลยตีเป็นเงินไทย 3,300 เริ่มแกะอันนี้ก่อนละกัน Espa Nayaตื่นเต้นอะ CD Savage นะคะโลโก้ Savage คือดีมากเลยตอนแรกจริงแบบไม่ได้สังเกตดีเทลพออ่านดีๆเอ้ามันอ่านว่า Savage Goddess และแน่นอนว่าลูกสาวอุ้ยลูกสาวเล็บก็สวยมากเลยโฟโต้ชูตเซตนี้คือดีแบบดีมากถึงมากที่สุดสวยมากอะหลังๆคืองาน Visual SM คือล้ำอะลุคนี้คือแบบสวยโอ้โหลูกสาวแซ่บมากTattooนี่นะคะอันนี้คือซีดีมาเป็นซองนี้นะคะสวยมากนี่นะคะคือเขาให้โปสเตอร์มาเลยทั้ง4คนโหโอ้โอ้โอ้ใส่ดาร์กคือวินเทอร์ถ้าแบบแมนใช่ไหมดูลูกสาวnext up หมดแล้ววินเทอร์ลุคนี้ดีมากเลยเฮ้ยลูกสาวคือไปหมดทุกท่าจริงชอบรูปซีเซลรูปนี้มากคุณหนูเท่านั้นคุณหนูเอริลูกสาวกับสเปซปันคือสวยมากคาริน่าผมนี้ก็ดีมากเนี่ยเหมือนหนังสือแฟชั่นมากอันนี้ก็จะมีแทททูให้ด้วยนะคะพ
พิสูจน์ความเป็นมือทองออกกล้อง คือถ้าใครแบบว่าดูที่จริง unbox ตามใน IG ที่จริงแบบทำบ่อยๆอ่ะก็จะรู้ว่าจริงค่อนข้างจะมือทองในการแบบจับโฟโต้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่อันนี้คือมันได้คนทุกคน ถ้าใครรู้สึกสะใจกับการที่จริงจับโฟโต้การ์ดได้ครบเมมเบอร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ก็อย่างนี้แหละลูกสาวเขาก็น่าจะรักเราปะเขาเลยมาครบทุกคนก่อนจะไปแกะสติกเกอร์เดี๋ยวมาแกะ We Go Up ก่อนดีกว่าคนที่แบบว่าไม่ได้เป็น FC ไอดอลเกาหลีหรืออะไรก็อาจจะแบบไม่ค่อยเก็ต feeling การแกะอัลบั้มอะไรเงี้ยแต่คือมันเหมือนการลุ้นอะไรสักอย่างทุกคนมันให้ความ excited แล้วเผื่อไม่รู้นะคะก็คือพวกโฟโต้การ์ดอะไรเงี้ยคือจะมีคนมันจะมีเรียกว่าแบบเหมือนเป็นตลาดในการเทรดดิ้งโฟโต้การ์ดกันเลยคือบางใบของเมมเบอร์ของแต่ละวงเนี้ยถ้ามันแบบว่าเป็นใบที่ป๊อปปูล่ามากราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วยแต่คือจริงไม่เคยเทรดอะไรอย่างนี้มาก่อนนะคะจริงแบบได้ใครก็เก็บไว้เพราะว่ารู้สึกว่าเราไม่ควรลำเอียงกับแบบเมมเบอร์ อุ้ยดั้งคือแบบอันนี้ดั้งแท้นะคะเผื่อใครแบบไม่รู้จาก NCT น้องไม่ได้ทำจมูกนะคะเกิดมามีดั้งเป็นสันเป็นคมนี้เลยอ๋อหอเพื่อคนเห็นว่ามันเป็นแบบรูปปกแค่เมมเบอร์คนเดียวใช่ไหมแต่แบบจริงเคยเห็นคนที่เขาสมมติเปิดอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบพับก็คือต้องแบบพับให้มันแน่นๆหน่อยแล้วก็ใส่เป็นรูปปกอันใหม่ก็ได้สิ่งที่ชอบมากๆของแบบ NCT คือสไตลิ่งดีมากอันนี้เป็นแบบอันนี้เป็นแค่ตายงอย่างเดียวเลยนี่ค่ะซีดีวันนี้คือเป็นรูปเต็มตัวก็มองอยู่ตั้งนานว่าใครแทอีนี่เองหรือเป็นเพราะเราเลือกอันนี้เราเลยได้โฟโต้การ์ดแทยงจ้าโอเคซีดีโอ้โอ้รอบนี้จองอูคือสุด category is face รูป close up หน้าเยอะมากนะคะมีสติกเกอร์แล้วก็อันนี้ตัวโปสการ์ดอันใหญ่ได้ตัวยองนะคะดีงามมากแล้วก็ข้างหลังจะเป็น handwritten letter เราพิสูจน์ความเป็นมือทองต่อหน้ากล้องเราไม่รู้เลยว่าโฟโต้การ์ดเทยงอะไรอย่างนี้ราคาเท่าไหร่แต่ว่าเราได้โฟโต้การ์ดเทยงบ่อยมากได้ Tom and Jerry มาถึง the last one นะคะ CD Mood and Tone มันมีความแบบ city คือต่อให้ใครแบบไม่ได้ชอบ K-pop คืออยากให้ลองดูพวก Mood and Tone แฟชั่นการแต่งหน้าแต่งตัวทุกอย่างอะเหมือนแบบ stylist เก่งมากจริงทีม visual คือเก่งมากโปสเตอร์อันใหญ่สีผมนี้คือดีมากอันนี้คือเป็นสติกเกอร์แล้วเป็นแจฮยอนโปสการ์ดเป็นมาร์คแล้วก็โฟโต้การ์ดเป็นจองอูนะคะกลับมาแล้วพร้อมพัสดุตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้วนะคะเมื่อกี้คือไปหาพี่แบบเดินทางครึ่งชั่วโมงไปกลับก็คือชั่วโมงหนึ่งนั่งเมาส์แบบ2 ชั่วโมงตั้งแต่จริงมาจะ2 เดือนแล้วก็คือยังไม่ได้เจอพี่เลยเพราะว่าเวลามาชนกันแล้วจริงก็มีปัญหาเรื่องบ้านแล้วก็แบบไปอยู่นอกโซลอะไรอย่างงี้อีกจันเนี้ยจริงจะมีพรีเซนต์พูด7 นาทีแล้วก็เขียนสคริปต์ไว้เรียบร้อยแล้วส่งครูแล้วครูก็ส่งกลับมาที่ต้องแก้นิดนึงก็เดี๋ยวจริงจะแก้ตอนนี้แล้วก็ซ้อมๆไว้สักรอบนึง안녕하세요. 찡입니다. 지금부터 발표를 시작하겠습니다. 첫 여행지는 경기도 포천에 있는 유명한 관광지 포천 아트밸리입니다. 경주에서 제가 더 소개할 명소는 대릉원입니다. 마지막 한국 여행지는 부산을 대표하는 해수욕장 광안리 해수욕장입니다. 이것으로 제 발표를 마치겠습니다. 부족한 발표를 들어주셔서 감사합니다สคริปต์นี้คือจริงเขียนนานมากทุกคนคือมันไม่ใช่แค่แบบการใช้ภาษาเกาหลีคือมันต้องไปรีเสิร์ชไปด้วยอันนี้จริงพูดถึงสถานที่เที่ยวเกาหลีที่จริงชอบใช่ไหมเพราะว่าจริงมาเกาหลีหลายรอบมากแล้วจริงก็เลือกแบบ3 ที่ซึ่งแบบ
เราก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมอะปกติเราเป็นแค่นักท่องเที่ยวเข้าไปแบบ enjoy เฉยๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อมา present แล้วนอกจากต้องแบบเช็ค grammar ตัวเองแล้ว เราก็ต้องหาข้อมูลแล้วเราก็ต้องแบบเรียบเรียงคำพูดเรียบเรียงทุกอย่างใช้เวลาไปหลายชั่วโมงมากกิน energy จริงไปแบบสุดยอดจะจำได้ไหมก็ไม่แน่ใจโอเคแล้วนี่ก็เป็นวล็อกชีวิตเรียนออนไลน์ของจริงนะคะคือนอกจากเรียนออนไลน์แล้วเราก็ยังแบบมีงานต้องทำต่างๆถ้าสมมติว่าวล็อกนี้สีปากจริงมันดูประหลาดๆก็เป็นเพราะว่าไม่ได้ทาลิปอะไรก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะไว้เราจะทำคลิปแบบว่า study with me ให้น้องๆคนไหนที่เรียนออนไลน์อยู่ก็สู้ๆเหมือนกันนะคะเราเข้าใจนะ ก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย good night